หนูน้องการ์ตูนนะคะ วันนี้หนูจะไปทะเลค่ะวันนี้หนูไปกับใครเอ่ยชื่ออะไรครับชื่อน้องตินตินครับน้องตินตินครับระหว่างทางจะเป็นยังไงมาดูกันเลยค่ะวันนี้รถติดมากแล้วเราจะไปถึงกันไหมไม่ถึงถ้าอยากรู้ก็ไปดูกันเลยออกเดินทางขึ้นทางด่วนแล้วค่ะหมดจอดเธอเดินมากับแฟนใหม่ฉันได้ยิ้มและทักทายสบายดีไหมจะเป็นอย่างไรบางคนทีโอ้ยในใจรู้สึกอึดอัดเห็นหน้าเธอแล้วก็ไม่อยากจะทักถึงนี้ไปไกลในมุมความรู้จักเพราะในตอนนี้ฉันไม่ใช่ที่รักเธอบอกห่างกันสักพักแล้วในตอนนี้จะมากับใครนะหัวใจเจ็บปวดแต่ก็ยังคงรักสุดท้ายแค่ที่รักไม่ใช่ที่รักโอ้โอ้เขาเดินจากไปแล้วไม่ต้องคิดถึงไม่ต้องนึกถึงเขาอีกแล้วไม่ต้องห่วงหาไม่มีน้ำตาเอาอะไรกับเขาเจ็บปวดในใจเท่าไรงามซึ่งกับความเหงาสุดท้ายของใจคนนี้ยายอะไรแล้วโอ้ละนอเจ็บปวดยินในใจจนปวดซ้ำได้เพราะนั้นเคยเลี้ยวแลได้ให้น้องคนแพ้ได้แย่แซ่คนแพ้ให้เดียวหัวใจอาวรน้ำอายแต่ผลสุดท้ายนักคนเขียวคนหักเดียวบ่มีค่าโอ้ยไม่รู้จะทำยังไงเธอไปกับเขาฉันยังอยู่ยังไงเธอลูกขึ้นกับเขาฉันก็ปวดใจฉันยังอยากกดไลค์กดโกนได้ไหมเห็นเธอคือเซตัดว่ามีแฟนแล้วรักแฟนมากนักฉันก็เลยโพสต์ว่าไม่อยากต่ออยากได้เพียงแค่เธอมาแค่นั้นฉันซ่อนน้องแกโอ้โอ้โอ้เขาเดินจากไปแล้วไม่ต้องคิดถึงไม่ต้องนึกถึงเขาอีกแล้วไม่ต้องห่วงหาไม่มีน้ำตาเอาอะไรกับเขาเจ็บปวดในใจเท่าไรงามซึ่งกับความเหงาสุดท้ายเมื่อตายคนนี้ใยอะไรแล้วโอ้ละนะเจ็บปวดในใจเท่าไรงามซึ่งกับความเหงาสุดท้ายของน้ำตายคนนี้ใยอะไรกับเรา
เป็นอย่างไรบางคนที่ สักอาทิตย์ละครั้งก็คิดเป็นคอร์สและคิดเท่าไหรที่สอนให้ฉันได้รู้ว่าคำว่ารักนั้นคืออะไรสักอาทิตย์ละครั้งก็คิดเป็นคอร์สและคิดเท่าไหร Bring it down ได้เข้าใจว่าคำว่ารักนั้นเป็นอย่างไรฉันอาจจะขอรักเธอความหมายนั้น พี่บายเรามาถึงทะเลกันแล้วค่ะใช่เลิศมากเลยดูพี่บายโอ้ เราจะเก็บขยะที่ทะเลกันค่ะพี่จะมาเก็บเราอื่นบ้างไหมของนี้เดี๋ยวต้องตั้งเก็บแล้วเราเอาถุงใหม่โอเคไหม ไม่ต้องเก็บจากหน้าบ้านเราไม่มีทาง ค่ะหอยเราใช่ไหมตอนนี้เราจะเดินเก็บหอยละดีโอ้ตอนนี้อากาศสดชื่นมากเลยค่ะน่าจะมีแดดนิดนึงนะนี่อะไรอ่ะอุ้ยมันเป็นฟองหนาๆมากนี่แต่หอยก็สวยอยู่นะแต่เราจะเอาคุณแขนจะเก็บต่อเลยค่ะเดี๋ยวน้องสุดเสร็จเวลาตามมาแล้วค่ะน้องตีนมาเร็วน้องสุดแสบมาเร็วนี่เช็ดเย็นตอนนี้เรากำลังเดินถอยต่ำเอ้ยทำไมน้ำมันเริ่มขึ้นแล้วก็คือไปกับน้ำไปเถอะน้องสุดแสบได้แสบแล้วเราจะเอาแต่หอยที่มันถือเรียบๆไม่เอาอันใหญ่ๆไปกันต่อ
แปลกๆเฮ้ยหอยอะไรเนี่ยสุดยอดเฮ้ยนี่มันใช่หอยไหมเนี่ยดูสิจะต้องเป็นอะไรมาหอยเป็นหอยนี่ดูโอ้เต็มเลยไอ้หอยยังไม่เสร็จโอ้ยเจอหอยระหว่างทางเยอะมากเลยค่ะไอ้กระโดดเกยแล้วให้น้องสุดแสบช่วยถือเลยน้องสุดแสบช่วยถือหอยหน่อยช่วยพี่ถือหอยหน่อยถือติ่งเยอะเกินใช่นี่หอยใช่เยอะทำไมไม่ยกหอยหอยมีแต่แตกอะไรเนี่ยนี่มันเหยียบได้